ข้าวกลายเป็นประเด็นที่หลายคนตั้งข้อสังเกตนะกับโครงการรับจำนำข้าวสืบเนื่องจากคุณภูมิธรรมลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสุรินทร์แล้วก็ยืนยันชัดเจนนะคะว่าข้าวที่เก็บมา10 กว่าปีในโกดังเนี่ยสามารถที่จะนำไปเปิดประมูลแล้วก็สร้างรายได้กลับเข้ามาให้กับทางภาครัฐแล้วก็ยืนยันด้วยว่าข้าวเนี่ยมีคุณภาพที่ดีจากการเปิดเผยล่าสุดของคุณภูมิธรรมย้ำชัดอีกครั้งหนึ่งว่าจากการตรวจสอบข้าวทั้ง2โกดังซึ่งมีกว่า 150,000 กระสอบซึ่งการตรวจครั้งนี้เนื่องจากว่ามีการร้องเรียนเข้ามากรณีโกดังเก็บข้าวเน่าแต่คุณภูมิธรรมยืนยันว่าเจ้าของโกดังเขามั่นใจว่าเก็บรักษาดูแลอย่างดีในช่วง10 ปีที่ผ่านมามีการรมยาตลอดโดยการลงพื้นที่มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเป็นสักขีพยานและเพื่อให้เกิดความชัดเจนสามารถขายข้าวได้แล้วคุณภูมิธรรมยังบอกเพิ่มเติมด้วยว่าพอไปสุ่มตรวจดูหลายๆกระสอบที่อยู่ในโกดังพบว่าโดยรวมเหมือนเป็นเม็ดดีมีจมูกข้าวสีอาจจะมีจางไปบ้างแต่ยังมีความหอมก็เลยเอาข้าวบางส่วนของแต่ละกระสอบมารวมแล้วก็มาหุงเมื่อลองชิมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็เชื่อว่าถ้ามีการเปิดประมูลจะสามารถขายได้ทันทีประมาณ300 ถึง 500 ล้านบาทด้วยกันซึ่งเงินที่ได้จะเป็นของรัฐส่วนโรงสีจะได้เงินค่าเช่าและค่ารวมยากลับคืนมาทั้งหมดหลังจากนั้นค่ะคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยพักดีมีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ตั้งคำถามว่าคุณภูมิธรรมจะฟอกขาวให้ยิ่งลักษณ์หรือไม่เพราะคุณภูมิธรรมยืนยันว่าข้าว2 สต็อกที่สุรินทร์ในโครงการรับจำนำข้าวไม่เน่ากินได้ขายได้ถึงแม้จะเก็บมา10 ปีคุณหมอวรงค์บอกว่าพอเห็นข่าวเรื่องนี้เรื่องของการเก็บข้าวหอมมะลิแล้วคิดว่าคุณภูมิธรรมเลอะเทอะเกินไปหรือเปล่าข้าวสารที่เก็บมานานเป็น10 ปีถ้ายังดีจริงด้วยหลักการเขาต้องขายไปแล้วที่สำคัญเก็บข้าวสารนาน10 ปีมอดจะกินหมดถึงแม้ว่าจะรมยาแสดงว่าข้าวต้องมีปัญหาจึงขายไม่ได้หรือข้าวถูกล้อมกองยัดไส้ถ้าข้าวดีจริงทำไมจะต้องเก็บเอาไว้ยิ่งมาบอกว่าข้าวดังกล่าวไปทดลองหุงมีกลิ่นหอมข้าวยังมียางเป็นข้าวชั้นดีสามารถนำมารับประทานได้คุณหมอวรงค์ตั้งคำถามว่าการที่คุณภูมิธรรมย้ำแบบนี้ยืนยันแบบนี้เป็นการฟอกขาวโครงการรับจำนำข้าวให้กับยิ่งลักษณ์ชินวัตรหรือไม่อย่างไรแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงๆขอเตือนว่ายิ่งฟอกจะยิ่งแสบยิ่งลักษณ์ไม่ผิดเพราะการเก็บข้าวเน่าแต่ว่าเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่หรือว่าการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นั่นแหละที่ทำให้เขาต้องรับโทษเอาคุณภูมิธรรมจะว่ายังไงก็ว่าไปคุณหมอวรงค์ก็ว่ายังไงก็ว่าไปทีนี้คำตอบมันต้องอยู่ที่บรรดาผู้เชี่ยวชาญหรือว่านักวิชาการข้าวนะฮะล่าสุดครับท็อปนิวเราก็ได้ไปคุยกับรองศาสตราจารย์ดร.อัมพรอิสวิลานนท์นะฮะเป็นนักวิชาการด้านข้าวคุณผู้ชมกรณีที่คุณภูมิธรรมออกมาบอกนี่แหละว่าข้าวเก็บ10 ปียังกินได้ยังดีอยู่เลยรองศาสตราจารย์ดร.สมพรเห็นว่าข้าวที่นายภูมิธรรมพูดถึงเป็นข้าวหอมมะลิในโครงการรับจำนำข้าวปี5657ตนคิดว่าเจ้าของโกดังอาจจะมีกระบวนการดูแลเพราะอยู่ในโกดังตัวเองอย่างไรก็ดีประเด็นตนก็คือว่าคุณเก็บ5 ปี10 ปีถ้ารมควันในช่วง10 ปีก็รมควันไปเยอะดังนั้นก่อนที่จะนำออกจำหน่ายต้องตรวจสอบความปลอดภัยเพราะข้าวเก็บไว้นาน1มีเชื้อรา2มีสารอะฟาท็อกซินมีความเหม็นหืนแม้เมล็ดสีดีก็ตามส่วนเมล็ดสีเหลืองโรงสีนำไปสีใหม่ได้ฉะนั้นถามว่ากินได้หรือกินไม่ได้หากเขาเก็บดีไม่มีเชื้อราข้าวก็ยังเต็มเม็ดนะครับมันสามารถที่จะสีตกแต่งได้แต่ว่าต้องดูแลความปลอดภัยให้ได้มาตรฐานโดยตลาดในประเทศก็จะมีตลาดข้าวเก่าอยู่ส่วนหนึ่งเช่นทำข้าวหมกไก่ข้าวผัดต้องใช้ข้าวร่วนส่วนข้าวหอมมะลิใหม่ๆจะมียางและแฉะที่ผ่านมาข้าวเก่าเขาจะใช้ข้าวเก่า1 ถึง 2 ปีฮะอาจารย์บอกแบบนี้แต่อย่างไรก็ตามตนคิดว่าข้าวจะมีกลิ่นแน่เพราะถ้าเก็บไว้ตั้ง10 ปีดังนั้นการจะประมูลข้าวออกมาขายตนเองไม่ขัดข้องและเป็นเรื่องที่ดีทำให้รัฐประหยัดงบประมาณได้ไม่ต้องไปเสียเงินและขาดทุนมากกว่านี้แต่สิ่งที่รัฐควรทำก่อนที่จะระบายข้าวออกก็คือตรวจสอบความปลอดภัยก่อนที่จะขายออกไปซึ่งนายภูมิธรรมอาจจะละเลยอาจจะไม่ได้พูดถึงเพราะถ้าข้าวมันมีความปลอดภัยเก็บไว้ดีก็ไม่มีปัญหาแต่การรมควันไว้นาน10 ปีมันอาจมีปัญหาเกิดขึ้นมีสารเคมีตกค้างไปฟังบางช่วงบางตอนจากอาจารย์ครับแต่ว่าถามว่ากินได้หรือกินไม่ได้ถ้าเขาเก็บดีมันไม่มีเชื้อรานะแล้วยังเป็นเมล็ด
เต็มเมล็ดข้าวเต็มเมล็ดมันสามารถจะสีตกแต่งได้นะครับแต่ว่าต้องไปดูเรื่องความปลอดภัยนะเรื่องคุณภาพเรื่องความปลอดภัยนะแล้วก็คนประมูลเนี่ยเขาก็ต้องให้ได้มาตรฐานในแง่ของการที่จะถ้าส่งออกมันอาจจะทำไม่ได้อยู่แล้วมันจะต้องให้ได้มาตรฐานนะฮะแต่ว่าตลาดในประเทศเนี่ยมันก็จะมีตลาดข้าวเก่าอยู่ส่วนหนึ่งเอาไปทำข้าวหมกไก่ได้การเหล่านี้เนี่ยซึ่งพอจะไปได้นะฮะคือข้าวหมกไก่เนี่ยเขาต้องใช้ข้าวที่มันร่วนไม่ยางข้าวหอมมะลิแล้วดูใหม่ๆเนี่ยมันจะมียางนะฮะมันจะแฉะแล้วมันจะแค่นิ่มใช่ไหมฮะแต่ข้าวเก่าเนี่ยคุณลองไปดูในตลาดซื้อขายเหมือนกันมันจะมีแต่ว่ามันแค่ย้อนหลังประมาณสักปี2 ปีข้าวเก่าอ่ะมันมีตลาดอยู่แล้วก็ราคาก็จะสูงขึ้นมากว่าข้าวฤดูใหม่นิดนึงเพราะว่ามันจะต้องเก็บมีคอสในการเก็บรักษาถ้าประมูลออกได้เนี่ยผมไม่เห็นข้องนะผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีก็คือทำให้รัฐประหยัดงบประมาณที่จะต้องไปเสียเงินอันนี้ของการที่คดีความแล้วก็เสียเขาเรียกว่ารัฐจะขาดทุนมากกว่านี้ไปอีกใช่ไหมฮะแต่สิ่งที่รัฐควรจะทำก็คือก่อนที่จะระบายออกเนี่ยควรจะตรวจความปลอดภัยของข้าวที่จะจำหน่ายออกมามันจะมีกลิ่นไหมครับผมคิดว่ามีแน่ๆนะฮะเพราะว่ามันเก็บไว้ตั้ง10 ปีใช่ไหมฮะแต่ว่าโรงสีเขาสามารถที่จะมาสีขัดเขาเรียกว่านี่ฮะรองศาสตราจารย์ดร.สมพรบอกว่าข้าวที่เก็บไว้100,000 กว่ากระสอบเนี่ยกระสอบที่อยู่ด้านหน้ามันจะเสื่อมสภาพลงส่วนหนึ่งรวมถึงก้นกองก็อาจจะเสื่อมสภาพแต่กลางกองอาจจะดีซึ่งมีแนวทางการตรวจข้าวอยู่แล้วเพื่อลดปัญหาเรื่องความปลอดภัยคนเนี่ยจะเอามาตีรัฐบาลได้ดังนั้นรัฐบาลควรทำในส่วนนี้โดยกระทรวงพาณิชย์เนี่ยต้องทำหน้าที่ตรงนี้ไปด้วยดูถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคที่จะซื้อข้าวไปหากมันมีเชื้อราก็ไม่ควรจะส่งไปในตลาดผู้บริโภคควรไปทำในตลาดอุตสาหกรรมดังนั้นเรายังเป็นหนี้ธกส.อยู่ประมาณ 2.4 แสนล้านบาทนะนี่คือสิ่งที่อาจารย์บอกนะถ้าผู้บริหารจัดการตรงนี้ได้มันจะตัดหนี้ไปได้ส่วนหนึ่ง300 ถึง 400 ล้านบาทอาจจะได้เฉพาะข้าวในโกดังมีประมาณ 15,000 ตันไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนฮะคือข้าวในกองหนึ่งเนี่ยถ้าเก็บไว้อย่างเงี้ยนะฮะตั้ง100,000 กว่ากระสอบเนี่ยนะฮะในความรู้ของผมก็คือว่ากระสอบที่มันอยู่ด้านหน้าเนี่ยมันจะเสื่อมสภาพลงส่วนหนึ่งแล้วก็ก้นกองก็อาจจะเสื่อมสภาพแต่ว่ากลางกองอาจจะดีอะไรทำตรงเนี้ยคือข้าวใน1 กองเนี่ยมันไม่ได้ยูนิฟอร์มในคุณภาพทั้งหมดนะในแง่ของคุณภาพนะฮะมันคุณภาพอาจจะต่ำกว่ามาตรฐานแน่นอนก็มีหลักของการแซมปลิ้งอยู่นะคือเพื่อลดอิชชูในเรื่องของความปลอดภัยซึ่งคนจะเอามาตีรัฐบาลได้ในส่วนนี้รัฐบาลก็ควรจะทำในส่วนนี้กระทรวงพาณิชย์เนี่ยควรจะทำหน้าที่ในตรงนี้ส่วนนี้ไปด้วยนะก็คือดูถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคที่จะซื้อข้าวนี้ไปแต่ว่าถ้ามันมีเชื้อราก็เอาไปทำก็คือมันไม่ควรที่จะส่งไปในตลาดผู้บริโภคถูกไหมฮะไม่ควรจะปล่อยออกมาในตลาดผู้บริโภคควรจะไปทำในตลาดอุตสาหกรรมซะนะถ้าจัดการนี้ได้ในเชิงของผู้บริหารนโยบายรัฐก็อาจหนึ่งก็คือว่าตอนนี้เรายังเป็นหนี้ธกส.อยู่ประมาณ 200,000 กว่าล้านนะฮะ240,000 ล้านจาก 660,000 ล้านเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็เอาตัดลดออกมาได้อีกส่วนหนึ่งอ่ะก็คือประมาณสัก300 ล้านน่ะผมคิดว่าประมาณอาจจะได้ฮะเพราะค่าอยู่ประมาณสัก 15,000 ตันนี่ฮะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ถกเถียงกันเนี่ยนะฮะเราก็เลยเอาความชัดเจนจากทางด้านนักวิชาการด้านข้าวนะฮะรองศาสตราจารย์ดร.สมพรอิสวิลานนท์เนี่ยมาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันว่าตกลงแล้วเนี่ยข้าว10 ปีเนี่ยมันได้ไหมอาจารย์บอกมันอาจจะได้แหละแต่ว่ามันจะเอาไปทำอะไรอ่ะ1รมยามารมควันมาเนี่ยนานเท่าไหร่แล้วอันตรายที่จะเกิดขึ้นไม่ควรจะไปอยู่ในตลาดผู้บริโภคแต่มันควรจะต้องไปอยู่ตลาดอุตสาหกรรมนะมันอาจจะพอได้อยู่บ้างนะฮะก็คุณภูมิธรรมแกฟังคุณสถาพรทุกวันก็เอาไปหุงให้ครม.กินซะ คุณสถาพรแนะนำแต่ทีนี้อย่างนี้ครับเพื่อความยุติธรรมคุณผู้ชมคุณหมอวรงค์เนี่ยบอกว่าเตือนไว้เลยนะครับอย่าฟอกให้คุณยิ่งลักษณ์เลยยิ่งฟอกจะยิ่งแสบคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้ผิดเพราะเก็บข้าวเน่าเพราะนั้นคุณภูมิธรรมถ้าสมมติเป็นตามข่าวลือก็ไม่ต้องไปฟอกบอกว่าข้าวเน่าหรือไม่เน่าผมเลยกลับไปดูข้อมูลย้อนหลังมีข่าวด่วนว่านายกรัฐมนตรีสั่งเด้งบิ๊กต่อบิ๊กโจ๊กช่วยงานที่สำนักนายกโอ้โหมีหน้าเมื่อกี้หน้าแกไม่ดีทั้งคู่ล่าสุดครับนายกเศรษฐาทวีสินมีคำสั่งให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติช่วยงานที่สำนักนายกทันทีโอ้ยอย่างนี้คุณลอยก็กลับมาหวยออกสินี่ผมต้องตัดบทเรื่องข้าวก่อนเลยนะเรื่องด่วนเลยถูกเดี๋ยวเราคุยกันนะคุณผู้ชมแต่ทีนี้อย่างนี้ครับจากการที่คุณภูมิธรรมออกมาพูดและจากนักวิชาการที่พูดเนี่ยผมจะไล่ย้อนไปแค่ไม่กี่เรื่องคุณภูมิธรรมบอกว่าข้าวยังดีถูกไหมฮะแต่เมื่อ30 มกราคมปี 2567 นี้เองนะครับคือปีนี้นะ
องค์การคลังสินค้าได้ออกมาประกาศยกเลิกการจัดจำหน่ายข้าวสารในสต็อกของรัฐบาลที่จะต้องประมูลไปตั้งแต่ปี 63 เพราะไม่มีเอกชนสนใจครับอันนี้ก่อนเอา 30 มกราคม 67 ก่อนนะถ้าข้าวยังดีทำไมเอกชนไม่สนใจถ้าจะให้มันมากกว่านั้นผมก็เลยย้อนกลับไปกรณีของการมีข้าวเน่าที่สุรินทร์จริงหรือไม่ไปดูกันครับเมื่อปี 2557 ครับคุณผู้ชมครับ 2557 เนี่ยคนสุรินทร์บอกว่าโอ้โหมีมอดข้าวเน่าบินว่อนเดือดร้อนหนักเรื่องราวเกิดขึ้นนะครับจากอำเภออำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์บอกว่าทุกวันนี้มอดออกมาบินในตอนปี 2557 จนกระทั่งสร้างความเดือดร้อนเหลือเกินจากการรับจำนำข้าวของรัฐบาล 620,000 ตันแปลว่าอะไรแปลว่าไม่มีการฉีดยาแน่นอนไม่งั้นมอดมันต้องตายแล้วนะเอาง่ายๆอย่างนี้ก่อนนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่สุรินทร์เมื่อปี 2557 ปรากฏว่าผู้ชนะประมูลข้าวโครงการรับจำนำของรัฐบาลในตอนนั้นร้องไปยังกระทรวงพาณิชย์ให้ตรวจสอบข้าวหอมมะลิที่ประมูลได้จากโกดังในโรงสีข้าวจังหวัดสุรินทร์2 แห่งหลังนำข้าวจำนวนหนึ่งไปตรวจสอบแล้วพบว่ามีการปลอมปนข้าวสุรินทร์อีกแล้วนะสุรินทร์นะครับคุณผู้ชมพอปี 2556 ครับองค์การคลังสินค้าไปตอบคณะกรรมาธิการกิจการองค์กรตามรัฐธรรมนูญรัฐวิสาหกิจองค์การมหาชนและกองทุนสภาผู้แทนราษฎรวันที่15 กุมภาพันธ์ 2556 โดยนายสมศักดิ์วงศ์วัฒนสารรองผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้าไปตอบคุณหมอวรงค์ในวันนั้นนะครับโดยที่รองผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้าเนี่ยตอบว่าข้าวที่เก็บอยู่ณขณะนี้จะมีอัตราการเสื่อมในปีแรกคือประมาณ 10% และปีต่อๆไปอีก 15%คุณผู้ชมลองดูนะครับทั้งหมดเนี่ยเป็นข้อมูลจริงที่เคยเกิดขึ้นว่าข้าวที่เก็บมา10 ปีถึงวันนี้ถ้าไม่รมยาแบบชนิดที่ว่าลมจนกินไม่ได้อย่างที่พี่สถาพรนำบทสัมภาษณ์มามันจะเป็นข้าวที่เก็บมา10 ปีจริงหรือเป็นข้าวเวียนเทียนเพราะมันมีความเสื่อมตามผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้าตอบทุกประการแล้วก็ย้อนหลังไปข่าว10 กว่าปีที่แล้วมันก็เห็นชัดเจนว่าเริ่มมีการปลอมปนข้าวที่สุรินทร์ตั้งแต่11 ปีก่อนแล้วนะฮะนั่นก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับมีอะไรที่น่าตกใจอีกไหมก็ล่าสุดนั้นมีการแต่งตั้งคนที่มาดำรงตำแหน่งรักษาการแทนนะพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรแม่เจ้าอาวุโสอันดับ 3หวยออกทันทีรักษาการแทนเดินกันเรียบร้อยแล้วที่เท่ากับว่าคุณสู้กันน่ะไปตกที่เขาเลยนะเขาบอกว่าอะไรนะนี่ไงตาอยู่ตาอินกับตานาตาอยู่คว้าตาอินกับตานาก็ว่ากันไปตาอยู่ก็คว้าพุงปลาไปแล้วมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ